ถ้าจะมองว่าเรื่องงานศิลปะมันสามารถสะท้อนหรือว่าช่วยสังคมโดยภาพรวมยังไงได้บ้างเนี่ยผมว่ามันช่วยได้ในเชิงทัศนคติสวัสดีครับผมชื่อธีรวัฒน์ มุนวิไลนะครับชื่อเล่นชื่อคาเงะนะครับตอนนี้ก็เป็น Artistic Director ของกลุ่ม B4 Theater ครับผมครั้งแรกที่ทำไม่เชิงว่าเป็นละครแต่ว่าเหมือนเป็นการแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่ในมหาลัยตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าเราเรียนศิลปะอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพ้นท์พิมพ์ปั้นแต่เราก็สนใจว่าถ้าเกิดเราใช้ร่างกายในการเคลื่อนไหวในการสื่อสารจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็เลยมีการไปเรียนแพนโทมามหรือว่าละครใบ้ก็เริ่มไปทำกิจกรรมนักศึกษาตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องแก่งเสือเต้นมีคนไปเล่นดนตรีแล้วก็ไปมูฟเมนต์ไปเคลื่อนไหวทาหน้าขาวอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นก็เริ่มสนใจมากขึ้นก็เลยผูกตัวเองไว้กับกลุ่มนักทำกิจกรรมถ้าจะมองว่าเรื่องงานศิลปะมันสามารถสะท้อนหรือว่าช่วยสังคมโดยภาพรวมยังไงได้บ้างเนี่ยผมว่ามันช่วยได้ในเชิงทัศนคติพอมันทำงานในเชิงทัศนคติเนี่ยศิลปะก็ควรจะต้องเป็นงานที่ตั้งคำถามหรือว่าแสดงแง่มุมที่มันอยู่รายล้อมคือถ้าเกิดว่าเราต้องการพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ใส่ไปแบบชัดเจนมากเนี้ยเราก็จะต่างอะไรกับโฆษณาชวนเชื่อแบบที่คนอื่นเขาทำกันอยู่ผู้ชมทุกคนจริงๆเราก็ต้องไม่ดูถูกเขาคิดได้เองหมดดังนั้นเนี่ยงานศิลปะที่เราอยากจะทำเนี่ยมันเหมือนเป็นการสร้างบทสนทนามากกว่าที่จะบอกว่าเชื่อฉันสิฟังฉันสิก็มีหลายคนเหมือนกันถามว่าแบบละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร อยากจะบอกอะไรก็แบบมันเอาออกไปหมดแล้วอะคิดดิคิดต่อไปเขียนมาก็ได้แต่พักหลังเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่าผู้ชมกลับไปบ้านปุ๊บไปนั่งเขียนแบบว่ายาวเป็นหน้าเลยอะเราก็สนุกกับการเห็นการตีความเราก็ยังต้องทำงานเพราะว่ามันมีคนที่ถูกกระทำยังมีคนถูกลิดรอนสิทธิ์เต็มไปหมดเลยไม่ได้ปรากฏข่าวอยู่บนหน้ากระแสหลักเลยมีเยอะมากเราก็ยังทำงานศิลปะเพื่อที่สะท้อนปัญหาเหล่านั้นต่อไปส่วนหนึ่งผมก็เชื่อว่ามันก็ไปช่วยแตกหน่อในฐานความคิดของผู้ชมผมว่ามันจะค่อยๆผลิแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ก็คิดว่าจะรอเวลามันจะกลายเป็นกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ได้ไม่ช้าอาจจะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงก็ได้